เบนซ์ TY 3589 EP ต่อไปขอการดริปกาแฟแบบละเอียดเลยครับเทเบาเทแรงลากน้ำสั้นยาวการเท5ครั้ง6ครั้งกับการเท2ครั้ง3ครั้งดูหน้ากาแฟดริปฝาดดริปคมจัดไปพี่ชายในเจลมาเราจะเริ่มที่ 12.5 กรัมเบอร์บทเดียวกันแต่เทช้าๆค่อยๆเทวันนี้เราใช้ FM Grinder ก็ก่อนแล้วกันเนาะขอโฆษณาหน่อยช่วงนี้ใช้ FM Grinder ค่อนข้างจะโอเคทำให้รสชาติเฟลเวอร์ค่อนข้างจะดอมิเนตแต่มันค้างเยอะไปหน่อยถ้าเกิดเขาบอกว่าโอ้มันค้างน้อยแบบซื้อได้ที่น้องลีสนี่ลีสเขาเอามาวางเอามาให้ใช้ฟรีก็ต้องโฆษณากันบ้างแต่อย่างที่บอกไปแล้วว่าเราจะไม่โฆษณาของที่มันไม่ดีนะแต่ของค่อนข้างจะโอเคเลยเราจะเบสอยู่ที่ 12.5 กรัมนะฮะทีนี้ผมจะเริ่มจากการเทกาแฟบลูมิ่งปกติก็คือ35 ml แล้วก็อีก3พวง50แล้วก็50ก็จะเป็น180กว่าๆเนาะใช้อุณหภูมิ92องศาเราจะบลูมกาแฟก่อน50เลยแล้วกันบลูมกาแฟ50 ml แล้วรอ30วิเราจะเทเป็น50แล้วก็89จะได้แบบว่าทุกอย่างมันจะได้ลงล็อกทีทีนี้ครัวต่อไปเราจะเทประมาณสัก1 นาทีแล้วกันเรเชียที่จะเข้าคือ1:15.5เราออกสัก1:11แล้วกันโอเคเลยไปนิดนึงครัวต่อไปเราก็จะรอแบบว่าเนี่ยเริ่มแบบเกือบแฟลตแล้วเกือบเห็นเม็ดกาแฟเนาะครัวต่อไปจะครัวที่1 นาที 30 วิโหเลยป้ายไปเลยว่ะเลยไปนิดนึงคืออย่างแรกก็คือตอนนี้การที่เราเทแรงยังไงมันก็ทำให้เราเลยป้ายอันไหนก็เลยไปแล้วก็เลยไปเลยยกขึ้นตอน1 นาที 55 วิแล้วกันคืออย่างแรกก็คือการที่จะเทเร็วคือการที่ high agitation มันที่แน่ๆเราไม่สามารถคอนโทรลแบบน้ำได้เริ่มชิมจากตรงนี้ก่อนแล้วกันไม่ค่อยหอมไม่ค่อยหวานแต่ไม่ขมไม่ฝาดแต่บางเพราะว่าเรชิโอเรา stretch ไปนิดนึงเป็น1:17.2เข้า1:13ออกแต่ด้วยความที่ว่าเราเทเร็วเราจะเห็นเลยว่าการเทของเราเป็นคลื่นที่รุนแรงมาก booming พัว1พัว2พัว3เนี่ยค่อนข้างจะเป็น very high pour rate ก็คือเราสักแต่ว่าพัวแล้วมันก็ไหลพรุบแล้วก็ไหลพรุบเราไม่ได้แบบมานั่งดูว่าแก๊สหน้าเซิร์ฟเวอร์ซิเลเป็นยังไงทีนี้เราจะมาลองพัวแบบ6พัวดูก็คือ blooming บวกกับอีก5พัวกลายเป็น6พัวแต่ถามว่าแย่ไหมไม่ได้แย่แต่ก็ไม่ได้ดีอันต่อไปจะเป็นการเทแบบ6พัว including blooming ทีนี้เราจะทำ blooming ก่อนนะครับเราก็จะ blooming เหมือนเดิมก็คือ30 ml เพราะว่าการที่เราต้องแบ่งพัวเนี่ยหมายความว่าไงเราก็ต้องเทช้าขึ้นเราไม่ต้องแบบว่าวันนี้40 ml ไม่เป็นไรเราไม่ต้องมานั่งแบบตะบี้ตะบันแบบเทอันนี้คือเราเป็นการแบ่งพัวแล้วฉะนั้นเราจะทำเรชเรา pouring 1ก็คือ blooming 40แล้วเราเทอีก30พัว1พัว2คือด้วยการเทช้าเนี่ยมันก็ทำให้เรามี agitation น้อยขึ้นแต่มันจะเป็นการ agitation ถี่ขึ้นแล้วก็อีก31ตัว3
อันนี้พัว3เดี๋ยวพี่จะเทไปถึง170เลยกันเนาะเป็นเรชิโอเท่ากันก็คือ1:17เมื่อกี้พัว4ปั๊บเท่ากันประมาณ1:10นะ1:17นะครับอีกนิดนึงเยี่ยมเราจะเอาเป็น1:13ปั๊บอย่างแรกเลยกลิ่นหอมกว่า intensity สูงกว่ามีรสชาติผลไม้สีม่วงสีแดงมากกว่าอย่างแรกเลยรสชาติผลไม้ชัดกว่าเราแบ่งพัวเป็น1 2 3 4 5 6พัวรวมบลูมิ่งพัวสุดท้ายเนี่ยเทน้ำเยอะหน่อยเพราะว่าเราอยากให้เป็นเรชิโอให้เท่ากันกับอันแรกก็คือเป็น1:17เห็นไหมถ้าทุกคนดูเนี่ยจะเป็นเรชิโอ1:17เท่ากัน1:11เข้า1:13ออกอันแรกเนี่ยเป็นคอมเมนต์ที่มาจากเขาบอกว่าพี่ครับเท3พัวมันต่างกันยังไงแล้วเทแรงๆก็คือมี high agitation high flow rate แต่เท5พัวหรือ6พัวเนี่ยมันจะต้องคอนโทรลแล้วเพราะว่าเราต้องคอนโทรลเรื่องการน้ำใช่ไหมให้มันนิ่งกว่าเดิมทีนี้เราจะเห็นเลยว่าการพัวริ่งเนี่ยมีผลต่อการทำกาแฟไหมส่วนตัวแล้วค่อนข้างจะมี1เราพัวเร็วน้ำเนี่ยไปกวนกาแฟถ้าไม่ใช่ดิปเปอร์ตัวนี้ที่เป็นโลบายพาสน้ำมันก็จะกระเฉาะออกหมดเลยแต่ในดิปเปอร์เนี่ยมันมีเวลี่โลบายพาสชอบแก้วไหนมากกันแก้ว2ใช่ไหมแก้ว2มันรสชาติผลไม้เนาะแบบว่าเป็นแบบมีเรดไวน์มีไวโอเลตแต่แก้วแรกหนักไปทางแบบว่าชาแต่ถามว่าแย่ไหมก็ไม่ได้แย่แก้วแรกมีความเปรี้ยวโดดก็คือเหมือนกับว่ามันยังไม่ได้ทำ extraction อย่างพอควรก็คือความหวานยังไม่ถูก extract มาเต็มที่มันเลยทำให้กาแฟแก้วแรกเหมือนแบบว่ามันมี high bypass เพราะว่าเราใช้แรงเทไงเราก็เทแล้วก็กลัวแล้วก็น้ำก็ไหลฟึ่มมันเลยไม่ได้ดึงพวก sweetness ออกมาการ pouring อันที่2เนี่ยก็คือเราแบ่งพัวมากขึ้นเราซอยพัวมากขึ้นเราอาจจะแบบไม่ต้องแบ่งซอยเป๊ะๆแต่เรารู้แล้วว่าเราใช้กาแฟ 12.5 กรัมแต่วันเนี้ยด้วยความที่แก้วแรกใช้เรชิโอ1:17แล้วแก้ว2ก็เลยทำเรชิโอ1:17ทีนี้แก้วต่อไปเนี่ยจะทำพัวริ่ง1:15แต่เป็น fully control พัวโอเคเริ่มต่อทีนี้เราก็จะทำกาแฟ 12.5 กรัมโดยการแบ่งพัวให้มัน consistency มากกว่านี้การที่ fully control พัวแล้วก็ดูหน้า surface area เนี่ยจะเอาเข้าไปใกล้ๆกล้องหน่อยเราจะได้สังเกตว่าเราจะได้อธิบายไปในตัวว่าอย่างเงี้ยทำไมเราถึงเทเพิ่มทำไมเรายังไม่เทเนาะเรามาดูกันเราใช้กาแฟทั้งหมด 12.5 กรัมพอดีเป๊ะอีก1อย่างก็คือขุดหลุมศพตามสไตล์ถ้าใครมีช้อนหรือมีอะไรเนี่ยเนาะนี่แนะนำนะครับในการบลูมิ่งเนี่ยเราต้องการให้กาแฟเนี่ยกระจายให้มันทั่วถึงและให้ถึงตรงกลางฉะนั้นเราก็นี่เลยนี่ทำงี้ถือเป็นเหมือนแบบว่า fully detail ในการบลูกาแฟนะง่ายๆ blooming 30 ml ทีนี้เราก็จะ fully control เราก็ค่อยๆเทผมเทไป50เลยไม่เท30แล้วเพราะว่าอะไรเพราะทำให้เห็นว่าเราไม่จะคือ blooming บางคนบอก30ดีไหม50ดีไหมส่วนตัวคือเทยังไงก็ได้ให้กาแฟมันเปียกให้ทั่วถึงทีนี้พอมันเปียกทั่วถึงปุ๊บมันไม่ได้หมายความว่าครัวที่1หลัง blooming เนี่ยควรจะต้องเป็น30ผมจะเทประมาณสักผมว่า20-25กำลังสวยก็ครับผมประมาณสัก40วิผมจะเทอีกประมาณสัก25ทีนี้เราจะคอนโทรลแล้ว25ก็เป็น75เห็นไหมว่าแก๊สมันเยอะขนาดไหนแก๊สเยอะมากถ้าเราเทน้ำต่อนะตอนเนี้ยตอนแบบ55วิเนี่ยไอคาร์บอนไดออกไซด์ที่มันกำลังจะระเหยมันอาจจะถูกพุชดาวน์เป็นในแก้วเราฉะนั้นผมก็จะรอให้มันเกือบแห้ง1 นาที5 วินาทีผมจะเทอีก25เป็น100เพื่ออะไรเพื่อให้แก๊สมันคลายมากขึ้น
1 2ให้เมล็ดกาแฟอับซอร์บฮีทก็คือให้มีความร้อนทำให้ผนังกาแฟมันเปราะขึ้นเพื่อให้มันทำให้สารละลายลงไปในแก้ว1 นาที 25 วิจะเทอีกประมาณสัก35แต่ถ้าคนสังเกตอะเห็นไหมว่าแก๊สเนี่ยมันเริ่มค่อนข้างจะแบบกระจายออกไปแล้วเราเริ่มเห็นผิวน้ำมากขึ้นแล้วทีเนี้ยทำไมมันไหลช้ากว่าเมื่อกี้ล่ะก็เพราะว่ากาแฟมันเริ่มอมน้ำแล้วต่อไป1 นาที 45 วิจะเทอีกประมาณสัก35ก็เป็น170น้ำไหลช้ากว่าเดิมใช่ปะไหลช้ากว่าเดิมถ้าสังเกตได้เลยไหลช้ากว่าเดิมเพราะว่าผิวมันเริ่มเปราะมันก็เริ่มดูดน้ำเข้าไปทีนี้มันก็จะเริ่มคลายฉะนั้นพัวต่อไปผมก็จะเป็นพัวสุดท้ายของผมก็คือจะเทตรงกลางให้เป็นให้ถึง195เรชิโอผมก็จะเป็น1:15.5ถั่วเฉลี่ยประมาณนี้1:15ถึง1:16เฮ้ยไปไหนเอาของให้ทีโอเคโถ่เอ้ย1:12ออกเยี่ยโคตรอร่อยseriously อร่อยกว่าทุกแก้วเลยหอมหวานเปรี้ยวกำลังพอดีเขาเรียกว่าความคอมเพล็กซ์ของกาแฟมันมีความเปรี้ยวมีความหวานมีความหอมมีความนุ่มมีผลไม้สีแดงมีสีม่วงไม่ได้บางเกินไปแล้วน้ำลายสอเราแบ่งเป็น1 2 3 4 5 6พัวเหมือนกันแต่เป็น6พัวที่ค่อยๆบรรจงค่อยๆเทค่อยๆพัวแล้วก็ดูหน้า surface area ว่าเฮ้ยกาแฟมันมีฟองนะแต่ถ้าเกิดเราเทไปไอ้ฟองที่มันจะระเหยมันก็อาจจะแบบฟุบลงไปแบบเขาเรียกว่าจากสารระเหยกลายเป็นสารละลายก็ได้อันนี้ตอบไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีหลักวิทยาศาสตร์ไหนพิสูจแต่ความจะเป็นไปได้คือบางครั้งกาแฟที่มันเฟรชเกินไปที่เรารีบเทมันมีรสชาติแก๊สซี่ก็คือรสชาติก๊าซซี่อยู่ก็คือรสชาติจากแบบว่า CO2 แต่ถ้าเกิดเราไล่ CO2 ได้ดีทำประมาณพัวที่แบบแพทเทิร์นที่3เนี่ยแล้วเราก็ดู surface area ดูหน้ากาแฟเมื่อกี้มันเห็นข้อแตกต่างได้ชัดว่าเทเร็ว3พัวรสชาติบางแล้วก็เปรี้ยวโดดแล้วก็ขมอันที่2เทช้าขึ้นมาหน่อยแต่ไม่ได้สนใจหน้า surface area ว่าเขาจะเป็นยังไงส่วนอันที่3เทแบบตั้งใจเทแล้วก็แบ่งพัวแล้วแบ่งช่วงเทให้โอเคเราจะ demonstrate โดยการที่ให้คนเทแล้วเรายืนอยู่ตรงนี้แล้วจะบอกให้เขาเท1 2 3 4เดี๋ยวจะให้ไอซ์เขาแบบเอากล้องลงมาแล้วเราปากเราจะพูดนะทุกคนก็ฟังปากเราแล้วทุกคนก็ดูหน้าจออีก1อย่างก็คือน้ำหนักกาเนี่ยก็มีผลก็คือบางทีเราแบบใส่น้ำเยอะเกินไปน้ำก็จะพุ่งพรวดฉะนั้นกามัน900 ml ใส่สัก600เนี่ยกำลังพอดีกาแฟตัวนี้นะครับหาซื้อได้ใน Shopee เทรัว Laboratory ชื่อว่าพีระมิดเอธิโอเปียพีระมิด Natural Anaerobic Slow Dry ที่ไม่ได้หมักเยอะเป็นสโลว์ดรายที่หอมหวานกำลังพอดีเป็นอเมริกาโน่ก็ได้เป็นฟิลเตอร์ก็ดีเป็นเอสเปรสโซ่ก็อาจจะมีรสชาติหมักเยอะไปนิดนึงแต่เขาเลยต้อง stretch ratio out ไปหน่อยได้ละ92 องศาเทตามที่บอกนะใจเย็นนะโอเคเทสัก50 ml ก่อนเทเลย50ใจเย็นๆเทไปวนไปถูกต้องช้านิดนึงหยุด50พอดีทีนี้สิ่งแรกที่เราจะต้องสังเกตก็คือเรารู้แล้วว่าก๊าซมันเยอะฉะนั้นพัวต่อไปอาจจะต้องเกร็งข้อมือนิดนึงแล้วเอามือจับตรงตูดเทแค่25 ml เป็น75เดี๋ยวแป๊บนึงรอก่อนเย็นๆนะคือถ้าเกิดเราเทไปตอนเนี้ยแทนที่ว่าที่ผิวกาแฟมันจะเริ่มอับซอร์บหรือเริ่มอับซอร์บฮีทหรือมันจะเริ่มเปราะน้ำมันจะลงไปก็จะผ่านไปเลยฉะนั้นต้องใจเย็นนิดนึงให้มันค่อยๆอีก1อย่างคือสังเกตข้างล่างมาเทต่อไปได้เลยจ้ะอันต่อไป25 ml เอามือประคองข้างล่างด้วยสิตรงกลางเนี่ยไปตรงกลางดิพอเวลาเทใช่ไหมหนูเทจากตรงนี้ค่อยๆวนออกใจเย็นๆทีนี้เราจะไม่เทต่อจนกว่าอีกให้มันเริ่มเทอีก25 ml เทเลยเริ่มไปตรงกลางเอาลงจ่อลงไปนึง25 mlเทไปเลยให้ถึง100วนค่อยๆวนช้าๆพอคือด้วยอาร์มไม่ค่อยได้เทฟิลเตอร์เพราะอาร์มจะยืนบาร์เอสเปรสโซ่แต่ก็ไม่เป็นไรทีนี้เทต่อไปเทให้มันช้าลงไปนิดนึงค่อยๆวนออกเทอีก1พัว
ลงมาเทเลยจ้ะ25 ml ให้เป็น135เทออกไปเทวนออกไปกว่ามุมกว้างวนออกไปอีกนึงออกไปอีกพอคือมันจะเป็น demonstration ที่ดีที่เห็นเลยว่าเราก็ดูหน้าด้วยคือต่อให้ polling อาจจะไม่ stable เท่าไหร่แต่การดูหน้า server เองก็เป็นสั่งปาเทต่อไปอีก25ก็เป็นเอา2มือประคองด้วยสิเทตรงกลางเทเลยให้ถึง155ออกมาโอเคพ่อหยุดเลยป้ายไปนึงแต่ก็โอเคแต่เย็นๆทีนี้เราเห็นไหมว่าเนี่ยเราเริ่มเห็นแล้วน้ำมันเราเริ่มเห็นน้ำมากขึ้นแล้วแก๊สมันเริ่มคลายเทอีกนึงเอาอีกมือนึงประคองถูกต้องจ้ะเทไปตรงกลางวนออกมาวนออกมาออกอีกหยุดพอทีนี้เราต้องการ1:15จุดเนี่ยครับเรชิโอเท่ากัน1:15.8.9แล้วเราต้องการเอา1:12วางกาได้คืออย่างแรกก็คือคนที่จะเห็นวิดีโอเนี่ยจะรู้เลยว่าการ pooling ที่ไม่ stable เพราะว่า1การเนี้ยมันเป็นการที่แบบค่อนข้างจะแข็งแรงไปทีนี้มาชิมก่อนคุยกันต่อแพทเทิร์นของอาร์มก็ค่อนข้างจะมีกระเฉาะบ้างก็ขึ้นลงเพราะว่าด้วยความที่ว่ามือเขาไม่ได้เกรงให้แข็งแรงเพราะว่าจริงๆการเนี่ยคุณต้องเกรงแขนการที่จะให้น้ำแบบนี่นะดูนะการที่คุณจะให้น้ำแบบ stable เนี่ยคือคุณต้องเกรงแขนแบบขั้นสูงสุดมันไม่เนี่ยดูดิทีนี้เรามาชิมกันว่าทีนี้ต่อให้เราอาจจะแบบ pooling ไม่แข็งแรงมากแต่เรารู้จากการที่ดู surface area ว่าการเปลี่ยนแปลงของหน้ากาแฟเป็นยังไงแล้วก็ค่อยๆแบ่งพัวแล้วไม่ต้องรีบอร่อยแต่รสชาติของผลไม้ไม่เท่ากับแก้วที่ผมทำเพราะว่าคือต้องบอกว่าผมคอนโทรล pooling ได้ดีกว่าเพราะด้วยความที่ประสบการณ์ของเราอร่อยไหมอร่อยนะแต่ทีเนี้ยพอมาเริ่มเย็นปุ๊บมันจะเริ่มมีเปรี้ยวโดดขึ้นมาเห็นไหมมันจะมีเปรี้ยวโผล่ขึ้นมาแล้วจะมีความแห้งเบาๆเพราะว่าไอ้ความแห้งตรงเนี้ยมันไม่ได้มาจากการที่เป็นแพทเทิร์นหรอกมันเป็นการที่แบบว่า uneven extraction ในช่วงแรกเพราะว่ามันจะมีช่วงหนึ่งที่อาร์มเขาเทเราสังเกตได้ตรงนี้เลยนี่มุมเนี่ยเขาคือเวลาเขาเทกาแฟใช่ป่ะเขาเทปุ๊บเขาจะเทแค่ตรงกลางแล้วก็จะวนตรงนี้มันไม่ได้โดนน้ำไปกวนก็คือน้ำไม่ได้ไปกวนตรงนี้มันเลยทำให้ตรงเนี้ยไม่ได้มี even extraction ยังคงมีเขาเรียกว่า taste อย่างเงี้ยจะมี uneven extraction ไปนิดหนึ่งแต่ overall ก็ยังดีกว่าพัวที่แบบ fast พัวโดยที่ไม่ได้ดูอะไรเลยก็คือกูจะสักแต่ว่าเท1 2พัวที่2คือมี6พัวแต่ไม่ได้สังเกตเลยว่าหน้า surface area ของ dipper เป็นยังไงอันนี้คือมีการสังเกตว่าแก๊สมันเยอะนะแก๊สมันพองนะเราค่อยๆ break down ในการพัวมากขึ้นคนที่ดู EP เนี่ยก็เริ่มศึกษาในการดูหน้ากาแฟให้ดีขึ้นได้แล้วก็ที่สำคัญก็คือการเทกาแฟให้ stable ให้ cover ทุกอันมันคือสิ่งสำคัญมากเพราะว่าถ้าเกิดเราเทน้ำไม่โดนทั้งหมดทุกคนจะมานั่งห่วงอะไรห่วงอุ๊ยน้ำต้อง30นะจริงๆคือมึงเทให้ทั่วเถอะไม่ต้อง30เป๊ะหรอกเราเทกาแฟไปแล้วมุมนี้มันไม่โดนกวนไม่ได้โดนควรเขาเรียกไม่ได้โดน agitation ตรงนี้ก็จะแบบ extraction ก็จะ low กว่าตรงอื่นแต่ถ้าเกิดเราเทแพทเทิร์นเดิมตรงนี้ถูกคนแต่ตรงนี้ไม่ถูกคนหมายความว่าไงมันก็จะมี uneven extraction แค่นั้นเองมันเป็นอะไรที่แบบค่อนข้างจะแบบเป็นเบสิกเราเทกาแฟเราควรจะเทให้มันให้ครบแต่ณปัจจุบันเนี่ยมันมีอุปกรณ์อย่างเรียกว่า drip assist ก็คือวางไว้ข้างบนเทตรงไหนมันก็โดนกาแฟหมดเพราะว่าน้ำมันหยดลงไปตรงหน้ากาแฟแต่ส่วนตัวแล้วผมว่ามันขาดความสนุกครับฟันดัมเมนทัลของการบรูกาแฟแต่ถ้าเป็นผมนะวันนี้ผมเปิดร้านกาแฟแล้วเราบรูกาแฟเราอยากให้ทุกคนมีแพทเทิร์นคล้ายๆกันผมจะใช้อันนี้บอกตรงผมจะใช้มันเพราะว่าเราสามารถทำเรซิปีที่ดีได้โดยใช้อันเนี้ยให้ร้านเรามี consistency มากขึ้นคือไม่ได้โปรโมทว่าควรจะใช้นะแต่หมายความว่าถ้าเราเปิดร้านกาแฟแล้วเราแบบมีพนักงาน3คน5คนเงี้ยเราต้องการให้รสชาติมันไม่ห่างกันมากโดยที่แรงคือแรงมือคนมันไม่เหมือนกันผมคิดว่าไอ้ drip assist จะเป็นยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่มันก็เป็นหนึ่งอันที่ดีมากๆในการทำให้มัน consistency ให้มันแบบเสถียรแบบทุกคนไหนๆเราก็ทำกาแฟแล้วเราจะขอทำอีก1 แก้วเขาเรียกว่าแบบ competition level style
เป็นกาแฟตัวเดิมตัวเดียวกันแต่เป็นการ prepare แบบ competition level ว่าเฮ้ยเนี่ยการเทแบบการแข่งขันอะประมาณไหนแล้วรสชาติของการแข่งขันได้ประมาณไหนนี่ competition style ในการแข่งขันเนี่ยใช้กาแฟ15 กรัมเนี่ยมันก็เป็นเรื่องดีเพราะว่า15 กรัมมันจะแบบมี intensity ของ flavor ที่ค่อนข้างจะแบบหนักแน่นกว่าฉะนั้น competition เข้าถึงเบสกาแฟให้1:15 กรัมทีนี้ผมก็เลยจะใช้กาแฟ15 กรัมแล้วกัน ratio 1:15 เข้า1:11.5 ออกขั้นตอนแรกของการทำกาแฟเรามีการคัดเม็ดก่อนคือส่วนตัวแล้วเวลาเราทำกาแฟแบบว่าเราจะเลือกเม็ดเม็ดอันนี้เม็ดไม่ดีออกไป1เม็ดอ้วนๆเปิด1แล้วก็เม็ดที่แบบรูปลักษณ์น่าเกลียด1แล้วก็เม็ดสีอ่อนคือเราใช้15 กรัมแต่เราใส่ไป 16.5 กรัมเพราะว่าเพื่อจะคัดออกด้วยเห็นไหมสวยกับไม่สวยมันเป็นไปไม่ได้เว้ยที่โรงคั่วจะคัดเม็ดพวกนี้ออกทุกคนไม่งั้นพวกฟาร์มกาแฟใหญ่ๆที่แบบมีเงินเขาก็ทำไปหมดแล้วดิมันเป็นไปไม่ได้เว้ยมันเป็นไปไม่ได้จริงๆฉะนั้นท้ายสุดแล้วพอมาถึงผู้คนทำผมก็แนะนำให้ดูเม็ดกาแฟนิดนึงแต่ไม่ใช่บอกว่าพวกนี้มันทำไม่ได้นะคุณอาจจะไปบดไปทำโคบรูหรือไปลองทำคัพปิ้งดูอันนี้มันไม่ใช่ดีเฟกต์แค่เม็ดไม่สวยเรากำลังพูดถึงถ้าเป็นแบบเอาจริงถ้าเป็นขายที่ร้านผมไม่ได้สนใจผมก็บดไปเลยแต่นี่เราพูดถึง competition level เบอร์บดเนี่ยเราจะบดยาวขึ้นมาอีกนิดเดียวอย่างแรกมันจะมีผงไฟกวายเราจะเอานิ้วเนี่ยบิดผงไฟกวายนิดนึงนี่เราดมกลิ่นมันยังไม่หอมมันเหมือนมันมีอะไรแบบกั้นมันไม่อยู่10 กว่าวันผมว่ามันยังไม่ optimal เพราะฉะนั้นผมคิดว่าผมจะ agitate มันนิดนึงก็คือคนมันก็เอาช้อนเนี่ยคนมาหน่อยแล้วก็ดมเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่คนลืมว่าเฮ้ยกาแฟต่อให้มันแบบ15 วันแล้วการ agitate เขาก็คือเหมือนว่าทำให้เขาเรียก vibration ก็คือการสั่นข้างในเนี่ยสั่นเนี่ยมันทำให้แก๊สที่มัน trap อยู่ในผนังเซลล์มันก็ถูก release แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องดีซะ100%เพราะว่าไอ aromatic compound มันก็ระเหยไปด้วยแต่ก็ไม่เป็นไรเราต้องการ CO2 ไปเหมือนกัน94 องศาจะไม่ใช่92แล้ว94 องศาเพื่อ push CO2 ให้มันแบบออกไปเร็วขึ้นกว่าเดิมแล้วเวลาผมก็จะพัวตรงกลางก่อนแล้วก็ slowly เอาออกมาอย่างนี้ทุกคนเห็นใช่ไหมเป็น50 กรัม blooming เราเห็นได้เลยว่าเนี่ยถ้าสังเกต3 แก้วแรกที่เราทำแก๊สมันพองกว่านี้นะเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะเราไม่ได้คนเลยทีนี้35 ml ก็เทอีกประมาณสักแพทเทิร์นเดิมก็คือสัก30แล้วกันเป็น80 90ไปเลยเท40เพราะว่าผมต้องการให้น้ำในคัพเวอร์ทั้งหมดพัวบลูมิ่งไปแล้วพัว1ไปแล้วพัว2ไปแล้วนี่พัว3ผมจะขออีกสักแค่25ก็เป็น115ทีนี้พัว4ผมก็ขอเทอีกสัก30เป็น145พัวสุดท้ายผมจะลดการ agitation โดยการที่เทตรงกลางเท่านั้นฉะนั้น1 นาที 35จะเทตรงกลางให้ถึง1:15.5เราต้องการเอา1:11.5เนี่ยขออนุญาตยกขึ้นเร็วๆเลยนะปั๊บปุ๊บจบอันนี้เป็นแบบว่า competition style brewing แบบว่า fully focus ดูมาอร่อยสุดเลยเหมือนเดิมเราตั้งใจทำอะไรมันก็อร่อยนั่นแหละแต่ทำแบบเป็นแพทเทิร์นเป็น systematic เป็นการคำนวณมาบวกกับศิลปะมาบวกกับน้ำหนักมือมาบวกกับความเข้าใจมาบวกกับว่าการเปลี่ยนแปลงบนกาแฟเหมือนเราบอกว่าเราไปซื้อเครื่องออโต้ดริปมามันก็ไม่สามารถสู้คนที่มีสกิลทำได้จริงๆเหมือนกับเราให้หุ่นยนต์มาวาดรูปมันจะไม่มีศิลปะแล้วหุ่นยนต์คือหุ่นยนต์มันคือโรบอทมันคือ AI
มันจะขาดคอนเน็กชันมันจะขาดมีนิ่งฟูลในการทำอะไรก็แล้วแต่ฉะนั้นผมเป็นมนุษย์หนึ่งคนที่ชอบเทคโนโลยีแต่ผมไม่ชอบสิ่งที่ไม่มีคอนเน็กชันกับการทำอะไรบางอย่างเหมือนกับว่าเวลาเราไปฟาร์มกาแฟเงี้ยเรามีคอนเน็กชันกับกาแฟฟาร์มนี้เราก็อยู่มาเรื่อยๆทำมาเรื่อยคือมันคือมนุษย์อ่ะมันไม่ใช่เป็น AI มันไม่ใช่เป็นโรบอทเพราะท้ายสุดแล้วอันเนี้ยเราต้องกินไงเราคือมนุษย์อ่ะเราไม่ใช่โรบอทเราต้องกินแล้วเราต้องสัมผัสมันอ่ะฉะนั้นผมรู้สึกว่าแก้วหนึ่งที่มันมี meaningful สำหรับคนหนึ่งอ่ะมันต้องมีคอนเน็กชันไม่ใช่แบบแค่สักแต่ว่าทำไปไอความตั้งใจที่เราทำคอนเน็กชันที่เรามีกับการทำแต่ละสเตจเนี่ยมันโชว์อัพในแก้วกาแฟนี้หอมหวานเปรี้ยวกำลังพอดีไม่มีรสช็อกโกแลตไม่มีรสแบบผลไม้ไม่มีรสแบบไวนี่เกินไปเป็นรสแบบว่าผลไม้สีแดงม่วงเป็นแก้วที่อร่อย1แก้วคิดว่า EP นี้เท่านี้แหละ YouTube ที่แล้วอ่ะยังไม่ได้นั่งไปตอบใครเลยใน YouTube เพราะว่าอะไรวะลืมแต่อ่านทุกคอมเมนต์นะอ่านแต่ลืมตอบนะเพราะบางทีก็ไม่รู้ตอบว่าอะไรเหมือนกันแต่คือได้ก็ขอบคุณผ่านวิดีโอนี้นะครับขอบคุณที่คนมาคอมเมนต์แล้วเนี่ยก็คอมเมนต์ต่อไปนะเราจะรู้ว่าไอสิ่งที่เราทำเนี่ยมันโอเคที่สำคัญคือเราได้เงินจาก YouTube แล้ว892 บาทแต่ลงทุนไม่รู้เท่าไหร่แล้วก็มีคนโดเนทมีคนซับสไครป์เงิน65 บาทขอบคุณมากครับทุกบาททุกสตางค์มีค่าไม่คือความหมายของเราก็คือเราไม่อยากทำแบบเป็น EP แบบเป็น10-20 ชั่วโมงไม่เราก็ค่อยๆทำไปทุกคนก็จะค่อย enjoy โมเมนต์นี้ไปเรื่อยๆ lead แบบให้เราเป็นคนที่ทำกาแฟให้ดีขึ้นแล้วก็เราจะ enjoy กับการทำงานของเรามากขึ้นบางครั้งคนแม่งหมดแพชชั่นหมดไฟหมดเฮี้ยอะไรแต่คือผมหมดไม่ได้ผมรู้สึกว่าผมอ่านคอมเมนต์ของคนในเนี้ยมันทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยแม่งเฟี้ยวว่ะนี่ผมชอบคอมเมนต์อันนี้มากเลยเพราะคลิปแบบนี้จะทำให้มีร้านกาแฟดีมากขึ้นก็ขอบคุณมากเป็น23 นาทีที่คุณภาพแน่นอันนี้ก็ขอบคุณ EP ต่อไปขอแก้ช็อตระหว่างวันนี่ไงนี่หลังจาก EP นี้ปุ๊บ EP ถัดไปก็มาเลยแล้วเป็นชุดเดิมช่องมีประโยชน์มากขอบคุณครับพี่ครับสอนรสชาติของแต่ละ pressure profile หน่อยสักแป๊บหนึ่งสักอีกสักหลายๆ EP ค่อยไปมันเดี๋ยวจะกลับมาโฟกัสตรงนี้ฉะนั้นเราก็รู้สึกว่าพอคนมาดูแล้วคนไปทำมาหากินทำเยี่ยคือทำให้มันอร่อยขึ้นอ่ะเราก็แฮปปี้ซึ่งเราอยากจะให้คนที่ทำกาแฟเนี่ย enjoy กับโมเมนต์กับมันแล้วมีความสุขกับมันไปเรื่อยๆเหมือนที่ผมทำเมื่อวานคั่วกาแฟแข่งประมาณโอ้โห12-13 ตัวก็ยังคงตื่นเต้นกับการคั่วกาแฟแข่งคั่วกาแฟใหม่คั่วกาแฟที่อร่อยอยู่เหมือนเดิมรวมกับการที่มานั่งดาวอินอย่างนี้มีกับน้องๆพนักงานคือยังคงมีความสุขกับการทำพวกนี้อยู่ไอความสุขนี้เราอยากจะแชร์ให้คนทำเพราะบางคนพูดว่าเชี่ยทำไป 5-6 แก้ว 10 แก้วแม่งไม่อร่อยสักทีก็อาจจะเป็นเพราะว่าเขาอาจจะไปเรียนผิดที่อาจจะแบบไม่รู้จริงๆว่าต้องทำยังไงหวังว่าเนี่ย4-5 แก้วที่ทำเนี่ยและที่มีวิดีโอพินพอยต์ตั้งแต่ข้างหน้าตั้งแต่คำอธิบายแต่ละอย่างเนี่ยลองทำดูแล้วก็ adjust ดูว่าจากตรงเนี้ยคุณจะแก้ไขตรงไหนเราจะไม่สามารถทำกาแฟเหมือนกันทุกแก้วได้แน่นอนแต่เราสามารถมีแพทเทิร์นคล้ายๆกันแล้วเราปรับดูสมมุติเมื่อกี้คุณบอกคุณชิมแก้วนี้ไปมันบางจังเลยคุณอาจจะปรับให้ละเอียดเพิ่มขึ้นอีกประมาณสัก2 เบอร์1 เบอร์น่าจะไม่มีความหมายเท่าไหร่ผมว่า2 เบอร์เนี่ยกำลังพอดีแล้วมือเราเนี้ยเราเห็นแล้วว่าเมื่อกี้น้องอาร์มที่เทกาแฟมือเขาอาจจะเทไม่นิ่งมากแล้วก็ถ้าเกิดเราเทมือเดียวเราไม่นิ่งเราก็เอามือ2 มือเอามือนึงลองกาก็ได้แล้วค่อยๆจับเอามือนึงจับตรงตูดกาแล้วค่อยๆคอนโทรลมันไปเพื่อจะให้มีความนิ่งในการเทกาแฟมากขึ้นเนาะแล้วก็มันก็เป็นโปรเซสของการทำกาแฟให้ดีขึ้นก็คือการที่คอนโทรลทุกอย่างให้มันนิ่งแค่นั้นเองแต่ถ้าเกิดกาแฟไม่อร่อยก็เปลี่ยนโรงคั่วก็ได้ไปลองโรงคั่วนั้นโรงคั่วนี้แต่อย่างที่บอกว่าทุกๆโรงคั่วเขาก็มีสไตล์ของเขาบางคนอาจจะขอเอจจิ้งสักเดือนนึงบางคนขอเอจจิ้ง10 วันบางคนเป็นคั่วลอริ่งบางคนคั่วกีเส้นบางคนคั่ว HB บางคนคั่วสตรองโฮคือใช่ไหมมันก็แต่ละคนก็มีสไตล์ต่างกันแต่เราอยู่ที่ว่าเราจะเลือกอันไหนแต่ซื้อพีระมิดเตลูลาบอทอรี่อร่อยมากปิด EP นี้แต่เหรอเอาไม่เป็นไรพี่ชิวๆพี่ชินไม่พี่ชินด้วยพี่จะบอกว่าพี่จะบอกว่าพี่ไม่ใช้อยู่ดีแต่ก็แค่ระวังนิดนึงทำอะไรแตกจานหรือว่าตาไหลออกเปล่าแล้วตาไหลนี่ยังไม่ได้ปิดใช่ไหมไอ้เหี้ยโคตรเอาอันนี้ลงอันนี้ไม่เป็นไรช่างมันเถอะมันจะทำร้านมันยาดาไม่ใช่ต้องลงสาขา1เลเวลนะจาน not neutral 10 ปีนะจานลองอันเนี้ยอยู่พี่มา10 ปี